好料เหนียวอย่างเงี้ยครับเหนียวThank you เอานี่เลยแกง还奖励牛皮糖， อะไร 还奖励地方的。地方的牛皮糖前面这座桥叫春波桥。上哪那个镜干嘛？啊？拍照片。照用镜来拍照。深多少？这个地方只有2米多深。2米管。它是人工开挖的一条护城河，它不是太深的。要护什么城呢？护城河。哪个？护扬州城啊。护扬州城。保护扬州城的这个护。ไอ้ river ไอ้แม่น้ำนี่ก็จะ protect 扬州。น้ำไหลไปไหน啊ไหลไปไหน那水是哪里来哪里去？水是在大明寺，是这个邵伯湖水引进来，流小运河这边方向通，它是跟长江有个好叫虹桥。เพราะว่านี่มันเก่าแก่ที่สุดไอ้ arch bridges มัน3 arch นะ arch bridge the structure number one in the world Number 1 in the world。yeah瘦西湖啊，它最早不叫瘦西湖，它是人工开挖的一条护城河。เขาบอกว่าไอ้เล็กเนี่ยทำเล็กโซซีแต่สมัยก่อนไม่ใช่เล็กโซซีแต่เขาไม่ใช่เป็นเล็กเขาพันเป็นแม่น้ำแต่เป็นขุดเหมือนแม่เล็กแล้วก็แม่สำหรับโปรเทคชาวบ้านมาเลยไปriver la Servois后来呢，在清代的时候，是杭州有一位诗人，名叫方浩，他慕名而来到扬州，游玩了这石华里的护城河之后，他做了一首诗。เขาบอกว่าสมัยก่อนก็ไม่ได้โซซีจะก็มี poet นี่ภาษาไทยก็เรียกอะไรนะกรอนโปร่งวันนี้เข้าแขนอ่ะก็มาจากหางโจวเขามาเที่ยวเหมือนเนี่ยเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็มาจากหางโจวก็ แล้วมาพัฒนาเสร็จก่อน ก็เลยเขียนให้ก่อน说垂杨不断溪。น้ำไปตลอดก็หมายความว่า เป็นมอเตอร์เวย์เชื่อมโยงกันหมดนะใช่แถวนี้มันน้ำเยอะถ้าไม่มีพวกนี้ก็ท่วมหมดแล้ว好，我们大家才来看อย่างนี้ต้อง 看我的 อย่างนี้ต้องเว 船 นิส 的 ตะวันออก 左边。 ของจริงดิ 是一条600米的长堤川柳，它是第一棵桃树是一棵柳，它3步一桃5步一柳，特别是烟花3月的时候，它是桃红柳绿。所以这个อันนี้ใช่อันนี้ทำไมเขามี3ต้นไอ้หลิวมีหยางก็เป็น poplar ทั้งหมดเลยครับไอ้ตีไอ้ก็เลยไอ้ไดเนี่ยจะเป็นไดอ่ะได้桃花盛开，它หลีไปนี่ก็เหมือนสุพรรณภู่ต้องกินเหล้า桃花来แล้วก็桃花和这个烟就是指这个白色的柳絮，花就指这个桃花，加上那个烟雨朦胧，那是最美的天气。烟是那个长树这个是李白是唐朝吗？李白是唐朝。李白好像是清代吧？哇，那你这不及格了？李白怎么是清代呢？李白是唐朝的。唐朝啊。这个问这些我就不知道他是。พวกมันพอมามันตั้งแต่唐代那多唐。อะไรเป็นถังใช่哦，唐宋元明清。对。唐宋元明清对。宋元ก็เป็นพวกมองโกหยวนโกน唐过就是宋代是吧？对啊。唐朝都是诗颂。蝴蝶心肝嘞，哎呦，把那大鸡酒，大鸡真心的跟我好，我给你买2个大面包，要吃饭，屋里说要喝茶，屋里都吃饭都茶不要酒，还愿意为你洗脚来，你说好吧好嘞。我的乖乖，那个老地道，韭菜炒蛋汤，听懂了吗？听懂了哇。到没有？
走了啊，走了。他说我老朱人丑良心好，大姐你看人不能看外表。对虽然我老朱外表长得丑，我心肠好。你要吃饭我来烧，你要喝茶我来倒。说这吃饭倒茶不要你叫的，我最后还为你买面包洗脚脚，你到底要不要？这妹妹一听啊，说乖乖龙一动不得了了，太好了，表示哇塞。哈哈哈！可是那时怎么有面包呢？有啊。有啊。有啊，乾隆那年间那个面包多啊，都是洋人带过来的。เนี่ยเขาบอกว่าไอ้แผงที่เขาร้องเนี่ยเป็นผู้ชายเข้าไปจะขอผู้หญิงอ่ะแต่ผู้ชายคนนี้หน้าตาก็ไม่หล่อแต่เขาบอกว่าหน้าตาไม่หล่อแต่ใจดีแล้วก็ใจ说吃的时候怎么吃饭的时候要吃饭我来烧。ถ้าก็อยากถ้าผู้หญิงนี่ก็อยากกินข้าวเขาจะไปต้มให้ถ้าก็อยากดื่มน้ำชาก็จะไปแช่ให้还有呢要喝茶ถ้าตัวเต่า对还有呢吃饭倒茶不要你叫我还为你买面包洗脚อยากทานข้าวอยากดื่มน้ำชาไม่ต้องเรียกเลยรู้เข้าใจหมด还有呢还为你买面包洗脚脚你到底要不要ถ้าอยากกินขนมปังก็จะมาทำให้แล้วก็อยากล้างเท้าก็ล้างให้ไม่ต้องเรียกเลยจะเอาไม่เอาทำผมไปถามก็บอกเฮ้ยที่เฉียนลุงตอนนั้นมีขนมปังด้วยเขาบอกมีฝรั่งเอามาเก่งมากจบมาเนี่ยมันพวกกวางซีอ่ะ哪个莲花情节哪个开呀鸳鸯哪个细水摇浪切小小的浪来月下浮呀冒点花开了小小的浪下浮呀冒点花开了好太好了นี่เอามาประกอบพอยได้เลยพอยเป็นเอิญดนตรีพร้อม ร้องเพลงดนตรีพร้อม大庄的大哥吹马娘好好一好好西庄的妹妹来送贤俩呀里子亲啊俩恰大起个蹦啊俩呀里子生啊俩上有上呀蹦呀上呀没有钱那哥哥呀里后呀子亲啊俩郎呀里呀我不多讲俩好好一好好生一双喜还表现长呀杨里子亲啊俩恰大起个蹦啊俩杨里子生啊俩上有上呀蹦呀上呀没有钱那哥哥呀里后呀子亲啊俩โอ้เยี่ยมโอ้生意兴隆吗โอ้ผมเมื่อวาน